โหวิวเขาสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาไปชมน้ำตกตายายบรรยากาศหน้าหนาวมันจะมีคนเที่ยวไหมน้ำตกตายาย อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับไปกันเลยถ้ามันอยู่ใกล้เขานี่มันไม่ร้อนนะมันเย็นอากาศจะเย็นมากตรงไหนป่าซ้ายป่าขวาเนี่ยโอ้โหอากาศอย่างเย็นน่าจะถึงแล้วนะครับซ้ายมือเนี่ยน้ำตกตายายรถเข้าไปได้นี่รถจากไหนครับผมตอนนี้เราได้มาถึงน้ำตกตายายแล้วครับผมเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศโดยรอบๆอันนี้นะครับน้ำตกตายายไม่อนุญาตให้นำอาหารปิ้งย่างหรือประกอบอาหารทานเองโดยเด็ดขาดน้ำตกตายายนี่เท่าที่ดูแล้วมันก็จะเป็นการนั่งเล่นนั่งชิลเป็นซุ้มๆครับผมบรรยากาศก็คนก็มาพักผ่อนเป็นสถานที่พักผ่อนอีก
นิดหนึ่งบรรยากาศก็โอเคเลยครับผมเดี๋ยวเราพาชมรอบๆนะครับเขาจะมีแค่ให้นั่งทานอาหารด้วยแล้วก็ลงเล่นน้ำได้น้ำตกจะเป็นทานน้ำไหลครับผมทานน้ำไหลตัวอะไรล้อมได้ยินเสียงไหมมีปลาด้วยเสียงตัวอะไรจิ้งเหลนเหรอไงครับน้ำตกตายายบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผมอีกฝั่งมันคืออะไรบรรยากาศน้ำตกตายายเราพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเขาก็มีอาหารขายด้วยนะแบบใครอยากจะทานอาหารก็สั่งได้เลยจะสั่งไหมนี่โอ้ชิเสียงดังจังบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมก็สวยอยู่ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาได้เลยเด้ออันนี้ก็เปิดทุกวันเลยไม่มีปิด
ครับผมน้ำตกตายายนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับผมคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับน้ำตกตายายคนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคนก็เริ่มมาพักผ่อนเพราะช่วงสายหน่อยอากาศมันก็จะเริ่มร้อนหน่อยหนึ่งมาเล่นน้ำกันโอเคครับผมโอเคครับผมไปกันเลยน้ำตกตายายมีของขายด้วยของขายเยอะแยะมีอาหารขายอู๊ดแฮปปี้